ชีวิตบลูของฮามานากะอากิแปลโดยชัญญพัฒน์วรศักดิ์จากสำนักพิมพ์ Class Act ค่ะกลิ่นอายความดาร์กลอยมาตั้งแต่เปิดหน้าแรกมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคเฮเซหรือคริสตศักราช 1989 ถึง 2019 ว่าด้วยเรื่องของมนุษย์คนหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นในวันแรกที่ปีเฮเซเริ่มต้นและตายจากไปในวันสุดท้ายของยุคสมัยนั้นชื่อของเขาคืออาโอะที่แปลว่าสีน้ำเงินแต่สุดท้ายทุกคนก็เรียกเขาว่าบลูความพังทลายที่เริ่มต้นจากจุดเปราะร้าวเพียงนิดอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากโศกนาฏกรรมในครอบครัวความรุนแรงขยายตัวเป็นลูกโซ่ส่งต่อกันเป็นทอดๆความรักที่หายไปจากครอบครัวก่อให้เกิดความบิดเบี้ยวของสังคมเราชอบพาร์ทแรกที่ให้บรรยากาศการไล่ล่าตามหาเหตุและผลขณะที่พาร์ทหลังเราก็ชอบที่หยิบเอาตัวตนของตำรวจมาเล่นอยู่บนความหมิ่นเมย์เราชอบความรู้สึกขัดแย้งภายในใจของคุณตำรวจที่จมปริ่มอยู่กับความสำนึกผิดชอบชั่วดีความรู้สึกผิดต่อตนเองที่ทับซ้อนรอยกับพฤติกรรมของอีกตัวละครที่เลวร้ายโกรธคนที่ทำให้ฆาตกรต้องกลายเป็นฆาตกรขณะเดียวกันก็โกรธตัวเองที่แทบจะทำแบบเดียวกันเป็นการเปรียบเทียบตัวละครที่ผู้เขียนหยิบมาบีบเค้นอารมณ์คนอ่านได้ดีเลยเล่มนี้เล่าเรื่องด้วยการส่งไม้ผลัดจากผู้ให้ข้อมูลคนหนึ่งไปยังคนต่อๆไปผู้เขียนมีภาพร่างเชื่อมต่อโยงใยกันอยู่ในหัวแล้วหยิบแต่ละจุดมาเล่าอย่างเนิบๆเรื่อยๆจนกระทั่งจุดหนึ่งที่เปิดเผยความเชื่อมโยงบางอย่างออกมาทำให้เราทึ่งหนังสือบอกเล่าชีวิตของเด็กคนหนึ่งบลูเด็กชายที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องเป็นเด็กชายที่สะอาดบริสุทธิ์แสนดีและไร้ตัวตนชะตากรรมของเด็กชายคนหนึ่งและเด็กชายหญิงคนอื่นๆในยุคสมัยที่เราผ่านมาแม้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่คนละประเทศแต่ความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมก็ทำให้เราเห็นภาพแทบจะซ้อนทับกับหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านเราเพิ่งพูดถึงไปหยกๆในรีวิวหนังสือเล่มที่แล้วว่าเราพบเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวบ่อยๆในวรรณกรรมญี่ปุ่นนึกไม่ถึงว่าในเล่มต่อมาที่หยิบมาอ่านก็เกิดเรื่องราวแบบเดียวกันเป๊ะแตกต่างกันเพียงรายละเอียดและวิธีเล่าหนังสือได้บันทึกเหตุการณ์ในยุคเฮเซที่คนยุคเราเคยมีประสบการณ์ร่วมเอาไว้หลายอย่างทำให้คนอ่านได้เข้าใจวิวัฒนาการของยุคที่ค่อนข้างร่วมสมัยได้เห็นรากฐานที่มาที่ไปทั้งในด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจสังคมและค่านิยมจริงๆแล้วญี่ปุ่นก็มีขยะสกปรกที่ซ่อนอยู่ใต้พรมไม่ต่างจากบ้านเราแต่มันต่างกันตรงที่พวกเขายังมีความคิดที่จะทำความสะอาดหรือล้างระบบเพื่อให้ความเลวร้ายเหล่านั้นหายไปผู้เขียนตีแผ่ด้านมืดของญี่ปุ่นอย่างตรงไปตรงมาเปิดเผยเรื่องราวในพื้นที่สีเทาการล่วงละเมิดทางเพศการค้าประเวณีแรงงานผิดกฎหมายอำนาจมืดที่มีอิทธิพลเหนือตำรวจปัญหาความรุนแรงในครอบครัวแบบที่รุนแรงมากกว่าเล่มไหนที่เคยอ่านมาหนังสือเล่มนี้ทำได้ดีไปหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพล็อตวิธีเล่าเรื่องการดำเนินเรื่องลำดับขั้นตอนของการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญรวมไปถึงการสอดแทรกข้อมูลแห่งยุคสมัยก็ทำได้กลมกล่อมไม่ยัดเยียดไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปในด้านอารมณ์ก็ไต่ระดับได้ดีไม่จืดชืดแต่ก็ไม่ฟูมฟายไปจุกอกสุดๆเอาตอนจบทีเดียวเป็นหนังสือที่ลงตัวถ้าจะถามความขัดใจเราไม่ชอบประโยคบอกความรู้สึกของพี่ชายตอนจบเรื่องมันสะดุดอารมณ์และช็อตฟิลแต่นั่นก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวไม่ใช่ข้อด้อยของหนังสือบางทีเราอาจจะลำเอียงเข้าข้างบลูเกินไป